ายในถ้ำเขาหลวงจังหวัดเพชรบุรีมีพระพุทธรูปในศิลปะรัตนโกสินทร์ซึ่งมีจารึกพระปรมาภิไธยและตราพระบรมราชสัญลักษณ์ของรัชกาลที่1ถึงรัชกาลที่4อยู่2กลุ่มจากข้อความในหนังสือตำนานวัตถุสถานต่างๆซึ่งพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวทรงสร้างซึ่งเป็นพระนิพนธ์ของสมเด็จพระเจ้าบรมวงศ์เธอกรมพระยาดำรงราชานุภาพกล่าวว่าภายในถ้ำเขาหลวงมีพระพุทธรูปที่รัชกาลที่4ทรงสร้างเพื่อทรงพระราชอุทิศถวายสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลก่อนๆและของส่วนพระองค์อาจเป็นไปได้ว่าพระพุทธรูปดังกล่าวคือพระพุทธรูปทั้งสองกลุ่มนี้พระพุทธรูปกลุ่มแรกมีอยู่4องค์ทางซ้ายสุดทรงพระราชอุทิศถวายรัชกาลที่1เป็นพระพุทธรูปปางมารวิชัยขัดสมาธิเพชรที่ฐานมีจารึกพระปรมาภิไธยพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกผ้าทิพย์ประดับรูปประทุมอุณาโลมซึ่งเป็นพระบรมราชสัญลักษณ์ในรัชกาลที่1พระพุทธรูปองค์ที่2ซึ่งอยู่ถัดมาทรงพระราชอุทิศถวายรัชกาลที่2เป็นพระพุทธรูปปางมารวิชัยขัดสมาธิราบที่ฐานมีจารึกพระปรมาภิไธยพระบาทสมเด็จพระพุทธเลิศล่านภาลัยแต่เดิมที่ผ้าทิพย์น่าจะประดับรูปครุฑยุทธนาคซึ่งเป็นพระบรมราชสัญลักษณ์ในรัชกาลที่2แต่ปัจจุบันลบเลือนไปแล้วพระพุทธรูปองค์ที่3ทรงพระราชอุทิศถวายรัชกาลที่3เป็นพระพุทธรูปปางสมาธิขัดสมาธิราบที่ฐานมีจารึกพระปรมาภิไธยพระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัวที่ผ้าทิพย์ประดับตราพระมหาปราสาทซึ่งเป็นพระบรมราชสัญลักษณ์ในรัชกาลที่3พระพุทธรูปองค์ที่4ซึ่งอยู่ทางขวาสุดพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวทรงสร้างเป็นของส่วนพระองค์เป็นพระพุทธรูปปางสมาธิขัดสมาธิเพชรที่ฐานมีจารึกพระปรมาภิไธยพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวผ้าทิพย์ประดับตราพระมหามงกุฎซึ่งเป็นพระบรมราชสัญลักษณ์ในพระองค์พระพุทธรูปอีกกลุ่มหนึ่งมีอยู่5องค์แต่องค์ที่5ซึ่งอยู่ทางขวาสุดน่าจะสร้างขึ้นภายหลังจาก4องค์แรกสังเกตได้จากส่วนฐานที่ก่อขยายออกมาและแลดูใหม่กว่าพระพุทธรูปอีก4องค์พุทธลักษณะของพระพุทธรูปอีก4องค์เทียบได้กับพระพุทธรูปที่มีจารึกพระปรมาภิไธยกลุ่มแรกตราพระบรมราชสัญลักษณ์ที่ผ้าทิพย์ก็เช่นเดียวกันแต่ข้อความในจารึกมีมากกว่าโดยพรรณนาถึงปางและท่านั่งของพระพุทธรูปแต่ละองค์และระบุว่าทำตามอย่างพระประจำแผ่นดินรัชกาลต่างๆตามลำดับองค์ซ้ายสุดสร้างตามอย่างพระประจำแผ่นดินพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกซึ่งเป็นพระเจ้าแผ่นดินสยามพระองค์ที่1ในพระบรมราชวงศ์องค์ถัดมาสร้างตามอย่างพระประจำแผ่นดินพระบาทสมเด็จพระพุทธเลิศล่านภาลัยซึ่งเป็นพระเจ้าแผ่นดินสยามพระองค์ที่2ในพระบรมราชวงศ์องค์ที่3สร้างตามอย่างพระประจำแผ่นดินพระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัวซึ่งเป็นพระเจ้าแผ่นดินสยามพระองค์ที่3ในพระบรมราชวงศ์องค์ที่4สร้างตามอย่างพระประจำแผ่นดินพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวซึ่งเป็นพระเจ้าแผ่นดินสยามพระองค์ที่4ในพระบรมราชวงศ์จ
จากข้อความในจารึกนี้จึงอาจเรียกพระพุทธรูปในถ้ำเขาหลวงว่าพระพุทธรูปประจำแผ่นดินพระพุทธรูปประจำแผ่นดินเหล่านี้มีปางและท่านั่งเหมือนกับพระพุทธรูปที่ประดิษฐานอยู่ในพระบรมมหาราชวังคือพระพุทธรูปประจำพระชนมพรรษาอันเป็นพระพุทธรูปที่สร้างขึ้นตามจำนวนพระชนมพรรษาของพระมหากษัตริย์แต่ละรัชกาลพระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัวโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้สร้างขึ้นเพื่อทรงพระราชอุทิศถวายพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกและพระบาทสมเด็จพระพุทธเลิศล่านภาลัยและของพระองค์เองต่อมาพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวก็ได้ทรงสร้างสำหรับพระองค์เองด้วยนอกจากนี้ยังเหมือนกับพระพุทธรูปอีกกลุ่มหนึ่งซึ่งพระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัวโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้หล่อขึ้นหลายองค์ในปางที่แตกต่างกันต่อมาพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ทำฐานใหม่และจารึกข้อความที่ฐานพระราชอุทิศถวายแด่สมเด็จพระบุรพมหากษัตริย์พระองค์ต่างๆตั้งแต่สมัยกรุงศรีอยุธยาเป็นต้นมาจนกระทั่งถึงพระมหากษัตริย์ในราชวงศ์จักรี3พระองค์แรกซึ่งมีปางและท่านั่งเช่นเดียวกันกับพระพุทธรูปประจำพระชนมพรรษาพระพุทธรูปที่มีจารึกพระปรมาภิไธยและพระบรมราชสัญลักษณ์ที่ถ้ำเขาหลวงจึงเทียบลักษณะได้กับพระพุทธรูปในพระบรมมหาราชวังและอาจเรียกได้ว่าพระพุทธรูปประจำแผ่นดินเป็นหลักฐานว่าในถ้ำเขาหลวงมีความสำคัญและสัมพันธ์ใกล้ชิดกับราชสำนักเป็นอย่างยิ่ง